สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมนายA22ล้อพาเพลินนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะนั่งตรงเนี้ย ไปหน้างานกับพ่อนะครับมันเลยพ่อลุยเลยจะเวียนหัวหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมตื่นเต้นไปนั่งมุมนี้โคตรสนุกถือกล้องหมุนไปหมุนมา ถ้ากล้องตกแล้วมึงเอ้ยจอดก่อนนะฮะรถมันมานะครับนั่งมุมนี้โคตรดีเลยมอเตอร์ไซค์ครับอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
แถวๆนี้กิ่งไม้มันต่ำนะครับแม่งชิบหายแล้วโกเร็วนะครับเร็วเร็วเร็วว้าบ้านแถวๆนี้หรูหรูหมออย่าไปก่อนละเรียบร้อยว้าวพอแล้วจอดก่อนชิวนั่งตรงนี้โคตรสบายเลยครับนั่งตรงนี้เป็นอะไรที่สนุกนะแต่ว่าเวลาถ่ายออกมาแล้วคงจะเวียนหัวนะ เพราะผมหมุนกล้องหมุนไปหมุนมานะเดี๋ยวลองไปดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงเอ้าคลิปนี้นะไม่มีอะไรมากนะครับมานั่งรถเล่นนะนั่งรถเล่นจริงๆนะเนี่ย ตั้งบนหลังกระบะไม่คิดแน่ๆกูลุกไม่ได้แต่ตอนเนี้ยปัญหาจะออกยังไงก็หายแล้วกูพอลุกมาได้ว่ะโอเคนะครับผมออกไม่ได้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ